ใส่น้ำตำสวัสดีค่ะมาพบกับเพื่อนในช่องโชกุนโชกินเมื่อนี้เพื่อได้ตำซั่วกุ้งดองอีกแล้วพี่น้องใส่น้ำปูแล้วก็ใส่ปูดองปูน้าดองน้ำจ้ะหายไปโดนจากกำลังยากอยู่เริ่มสีลงตัวแล้วล่ะมากินน้ำกันจะบ่มีผักหลายเลยมีแต่ผักอันนี้กับบักเขือเดี๋ยวมันสีร่วงขอกินกุ้งก่อนน้ำแบบนัวมากใส่น้ำปูกุ้งดองไว้เป็นอาทิตย์แล้วเค็มแล้วกุ้งตำใส่มะอึกน้ำเริ่มเผ็ดแล้วเนี่ยปูมันอยู่แต่คือสีบะแดงบ่มันปูใส่น้ำตำแซ่บมาก
กุ้งตัวใหญ่ๆเผ็ดไปได้แมงกะพรุนปีกนางฟ้ามาบลูเทสอีหยังกินได้มาถุงหนึ่งกุ้งเผ็ดเผ็ดมาอยู่แถวนี้ไปอยู่อำเภอสับไงมาอยู่ชัยภูมิจ้ะตลาดกับพวกค่อยมีผักดอกตลาดกับตลาดน้อยๆหนึ่งหาแนวกินยากดีว่าอาหารทะเลสั่งออนไลน์ได้เพื่อนเอามาส่งเลยได้กินจ้ะเผ็ด
ปูตัวเมื่อกี้บกปัวเลยสดน้ำก่อนนัวน้ำปูครับทั้งเผ็ดทั้งแซ่บใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดเผ็ดสะบัดจ้าอีมาจากเมื่อนี้พ่อก็ได้ตำสั่วกุ้งดองน้ำปลาเผ็ดคักอย่าเฝ้าลืมกันเด้อจ้ะเดี๋ยวนี้ต่อไปนี้เปิ้ลสิเริ่มมาเฮ็ดคลิปเรื่อยๆแล้วจ้ะขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้เด้อค่ะขันมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นด้วยเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ